จิตตกเยเมนทุบเรืออริแล้ว23ลำอังกฤษโยนผ้าไม่ขึ้นเวทีวันที่ผ่านมาสื่ออังกฤษรายงานว่ากองทัพฮูตีเยเมนโจมตีเรือของอังกฤษอย่างน่าสยดสยองแม้ว่ากองทัพเรือสหรัฐจะให้การรับประกันจะมายืนอยู่เคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัวมั่นใจมากว่าเรือสินค้าจะผ่านไปยังอิสราเอลได้อย่างปลอดภัยแต่แล้วก็โดนเยเมนโจมตีบั้งไฟพญานาคใส่เรือพังจนได้จากกรณีเรือบรรทุกเครื่องบินเทพไอเซนฮาวเออร์ของสหรัฐที่ร้องให้เจ้าหนีฉุกเฉินจากทะเลแดงระหกระเหินเสือผืนหมอนใบกลับบ้านไปและอังกฤษประกาศว่าจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเทพควีนเอลิซาเบธมาทดแทนในทะเลแดงเพื่อปกป้องอิสราเอลจากเยเมนเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้เป็นเรือใหม่และกองทัพเรืออังกฤษใช้เงิน 3,500 ล้านปอนด์หรือราว 156,450 ล้านบาทในการสร้างขึ้นมาล่าสุดเกิดเหตุพิลึกกึกกือขึ้นอีกครั้งเมื่อก่อนออกเดินทางไปรบกับเยเมนแค่ไม่กี่ชั่วโมงกองทัพอ้างว่าเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติโน่นนี่นั่นเยอะมากจึงไม่สามารถเดินทางไปยังตะวันออกกลางเพื่อเข้าร่วมทำสงครามกับเยเมนได้ต่อเนื่องมาจากเหตุเรือรบอังกฤษที่รู้ตัวว่าจะถูกส่งไปรบกับเยเมนจู่ๆก็เกิดเหตุพิลึกถอยเรือรบชนเรือกวาดทุ่นระเบิดตนเองที่ท่าเรือบาห์เรนจนพังทั้งคู่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อรัสเซียปิดล้อมทะเลดำเมื่อเรือรบอังกฤษจะถูกส่งไปร่วมกองเรือมหาเทพปกป้องเรือขนธัญพืชของยูเครนคราวนั้นเรือรบอังกฤษก็เกิดเหตุถูกมือมืดดูดขโมยน้ำมันดีเซลหลายล้านลิตรจากเรือรบเทพภายในฐานทัพเรือของอังกฤษที่มั่นคงต่อมาอ้างว่าเรือรบของตนไม่สามารถออกเดินทางไปทะเลดำต่อสู้กับรัสเซียได้แล้วล่าสุดกองทัพฮูตีเยเมนที่กำลังหัวร้อนจากถูกแย่รังแตนอาละวาดใส่เรือของแก๊ง3 อคืออเมริกาอังกฤษอิสราเอลอย่างหนักโจมตีบั้งไฟพลุตลัยไฟพะเนียงใส่เรือเกิดการระเบิด2 ครั้งในทะเลแดงและนอกเกาะซูแบของเยเมนแล้วยิงบั้งไฟล้านจำนวนหนึ่งจากเยเมนไปยังเมืองท่าไอแลดตอนใต้ดินแดนยึดครองอิสราเอลเกิดแสงสีเสียงวิบวับอย่างรุนแรงใกล้ท่าเรือโดยเยเมนให้เหตุผลว่าเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลกดขี่ตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของ FC ชาวเยเมนชาวอาหรับในตะวันออกกลางและผู้รักความเป็นธรรมทั่วโลกกองทัพเยเมนจะยังคงโจมตีทางทหารต่ออิสราเอลทั้งทางบกและทางทะเลต่อไปจนกว่าการรุกรานชิงดินแดนกาซาจะยุติและการปิดล้อมชาวปาเลสไตน์ในกาซาจะถูกยกเลิกแต่ที่ชาติตะวันตกกังวลปวดขมับก่ายหน้าผากต้องดมพิมเสนน้ำแก้เครียดในยามนี้เมื่อเยเมนขู่ว่าหากสหรัฐและอังกฤษโจมตีสนามบินเยเมนอีกครั้งก็จะตอบโต้เอาคืนโดยทำลายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่วางผ่านก้นทะเลแดงที่เป็นช่องทางสื่อสารเชื่อมโยงยุโรปกับทวีปต่างๆจะเกิดผลกระทบใหญ่หลวงต่อตลาดการเงินโลกความปลอดภัยข้อมูลจากนั้นอังกฤษจึงอ้างว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่เครื่องยนต์พังขอโยนผ้าไม่ไปสู้รบกับเยเมนตั้งแต่วันที่19 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นมากองทัพเยเมนได้โจมตีเรือคู่อริ3 อแล้ว23 ครั้งคือเรือรบและเรือสินค้าอิสราเอล3 ลำเรือรบและเรือพิฆาตสหรัฐ9 ลำละประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 70,000 ล้านบาทเรือน้ำมันของอังกฤษ1 ลำเรือสินค้าขนาดยักษ์ที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลอีก10 ลำเฉพาะมูลค่าเรือรวมกันเกือบ4 ล้านล้านบาทยังไม่นับสินค้าในเรืออีกมหาศาลบางลำบรรทุกรถยนต์หรูเฟอร์รารี่มาเต็มลำเรือก็ถูกเยเมนโจมตีเผาจนวอดวายคงต้องขายซากรถหรูที่ถูกปิ้งย่างให้ตลาดเซียงกงหนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟของอังกฤษยอมรับว่าผลการสู้รบเดือดในทะเลแดงฝ่ายเยเมนมีชัยชนะบรรลุเป้าหมายเหนือสหรัฐและอังกฤษเนื่องจากเยเมนเป็นประเทศติดทะเลแดงดังนั้นพวกเขาจึงรู้ดีถึงทะเลและสภาพอากาศความได้เปรียบของเยเมนรวมถึงเครื่องมือข่าวกรองที่แม่นยำพวกเขามีอาวุธให้เลือกใช้หลายประเภทเช่นขีปนาวุธนำวิถีขีปนาวุธต่อต้านเรือขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินอากาศยานโดรนไม่จำกัดจำนวนเรือเร็วโจมตีจำนวนมากโดรนทะเลทุ่นระเบิดเรือและอีกสารพัดอาวุธวิเคราะห์ว่าสหรัฐและอังกฤษในอดีตเป็นมหาอำนาจโลกยิ่งใหญ่
แต่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดในการสนับสนุนอิสราเอลสังหารล้างเผ่าพันธุ์พลเรือนปาเลสไตน์การเสื่อมอำนาจจึงมีอัตราเร่งที่เร็วขึ้นพันธมิตรที่เคยมีมากมายล้วนตีจากไปจนหมดทั้งโลกโหวตญัตติอะไรในสหประชาชาติก็แพ้ฝ่ายรัสเซียและจีนแทบทุกครั้งจนจำไม่ได้แล้วว่าชัยชนะในประชาคมโลกคืออะไรพอชวนชาติบริวารมาช่วยกันลงขันรุมเยเมนจึงไม่มีใครมาส่งผลให้เยเมนนักเลงลูกทุ่งเจ้าถิ่นใจถึงอัดถลุงบรรดาอดีตแชมป์โลกปู่และลุงแก๊ง3 อเมริกาอังกฤษอิสราเอลจนน่วมเผาเรือแทบทุกวันละ1 ถึง 2 ลำยิ่งนักเลงโลกสู้กับเยเมนก็ยิ่งเจ็บยิ่งเจ๊งทั่วโลกจึงรู้ความจริงหมดว่าแก๊ง3 บ่มีไกด์ข้างนอกสดใสส่วนข้างในตะติ้งโหน่งแน่นอนดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป